เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นลบเพลงได้หมดท่าสดพอทำเวอร์ชันใหม่ของตัวเองยังมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นที่ล่าสุดออกมาประกาศผ่าน Facebook ว่าขอลบเพลงได้หมดท่าสดพอเวอร์ชั่นที่อั๋นปลิตาร้องไว้ออกจาก YouTube โดยเจนนี่ได้เขียนอธิบายเหตุผลว่าเจนนี่ขออนุญาตแฟนคลับค่ายเพลง DM ทุกท่านนำเพลงได้หมดท่าสดพอมาร้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในฉบับของเจนนี่นะคะเนื่องจากเจนนี่มีความชื่นชอบเพลงนี้มากๆและเจนนี่มีความจำเป็นต้องลบเวอร์ชั่นเก่าออกเนื่องจากป้องกันปัญหาลิขสิทธิ์ในภายหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและสนับสนุนตลอดมานะคะฝากติดตามเวอร์ชันใหม่กันด้วยนะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบเพลงได้หมดท่าสดพอเวอร์ชันก่อนหน้านี้ขับร้องโดยอั๋นปลิตาที่ออกจากค่ายไปแล้วเพลงดังกล่าวนี้ถูกปล่อยออกมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโดยมียอดวิวประมาณ5ล้านวิวอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ